ที่ไรเธอให้ผมซบที่ไรถ้าวันหนึ่งนะเธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใครจะไปซบที่ใครมันไม่ได้จบที่ใจถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่าสวรรค์ที่ไปแต่เธอจะไปทำไมไม่บอกก่อนที่เธอจะไปเคยพูดอะไรกับฉันเอาไว้เราเคยอยู่ด้วยกันเปิดเพลงเบาๆกอดกันตลอดอยากจะบอกให้เธอได้ฟังฉันเขียนถึงเธอว่าแม่ละออยังไม่ได้บอกเลยยังไม่ได้กอดเลยคำที่เคยบอกเธอผมก็ทำไม่ได้ไม่ใช่เขาหลอกกันเธอบอกผมเฮียไปผมก็แค่มองต่อให้